คนบนโลกใบนี้ต้องเคยรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังเมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลวยิ่งเมื่อโตไปเป็นผู้ใหญ่จะเกิดความรู้สึกเหล่านี้ได้มากขึ้นแต่รู้หรือไม่ว่าความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหากคิดว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองและเติบโตขึ้นไปอีกระดับโดยจะทำยังไงให้ความล้มเหลวกลายเป็นพลังขับเคลื่อนสู่อนาคตที่สดใสวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีมีวิธีแนะนำที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปสอนลูกๆเกี่ยวกับวิธีที่จะช่วยเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นพลังบวกกันเลยเริ่มจากสอนลูกเปลี่ยนมุมมองความล้มเหลวเป็นโอกาสความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าลูกไร้ค่าแต่เป็นสัญญาณว่ากำลังก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนลองมองความผิดพลาดเป็นโอกาสที่ลูกจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองจินตนาการว่าหากลูกไม่เคยล้มเหลวเลยจะไม่มีทางรู้จุดอ่อนของตัวเองไม่มีทางรู้ว่าควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรดังนั้นเปลี่ยนมุมมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จสอนลูกวิเคราะห์หาสาเหตุเรียนรู้จากจุดผิดพลาดหลังจากเผชิญกับความล้มเหลวสิ่งสำคัญคือต้องใช้เวลาวิเคราะห์หาสาเหตุตั้งคำถามว่าอะไรคือจุดที่พลาดอะไรคือสิ่งที่ลูกควรรู้เพิ่มเติมอะไรคือสิ่งที่ควรปรับปรุงการวิเคราะห์อย่างละเอียดจะช่วยให้เราเข้าใจข้อผิดพลาดและหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำในอนาคตสอนลูกวางแผนใหม่เริ่มต้นใหม่อย่างชาญฉลาดเมื่อทราบสาเหตุของความล้มเหลวแล้วถึงเวลาสร้างแผนใหม่ที่ชาญฉลาดกว่าเดิมกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนวางแผนขั้นตอนแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆออกเป็นเป้าหมายย่อยๆที่ทำได้ง่ายค่อยๆลงมือทำอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญอย่าลืมเผื่อเวลาสำหรับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นด้วยฝึกลูกมุ่งมั่นและอดทนพลังแห่งความพยายามเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบยังมีอุปสรรคและความท้าทายอีกมากมายสิ่งสำคัญคือต้องมีความมุ่งมั่นและอดทนจงเชื่อมั่นในตัวเองอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคหมั่นฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกลูกๆเสมอว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่มีใครจะประสบความสำเร็จไปตลอดสิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวลุกขึ้นสู้ใหม่พัฒนาตัวเองและมุ่งมั่นต่อไป